สองเป็ดสองกรรมสองธรรมเป็ดสายญาณบารมีทำดีเจริญธรรมบนหลังอ่านตำนานดอยขมิ้นกัมพูชาหอมไก่ทั่วโลกชมพู่ธรรมะกับเป็ดเหลือง